ปศุสัตว์จังหวัดตากสาธารณสุขอำเภอพบพระกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบบูรณาการร่วมกันอบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่เครือข่ายสุขภาพชายแดนช่องแคบค่ะนายสมพงษ์ศรีบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบเป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่เครือข่ายสุขภาพชายแดนช่องแคบณศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปอำเภอพบพระการจัดทำโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เครือข่ายสุขภาพชายแดนตำบลช่องแคบมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนเพื่อเป็นการเฝ้าระวังในเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าเป็นการเผยแพร่ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าโดยให้ประชาชนตำบลช่องแคบได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเป็นการป้องกันและเตรียมรับมือกับโรคได้อย่างถูกต้องเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2561 โดยปศุสัตว์จังหวัดสาธารณสุขอำเภอพบพระกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบโดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 120 คนนายเพิ่มศักดิ์งอกงานเจ้าพนักงานสัตวบาลสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตากเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ในองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบพร้อมกับทีมงานในวันนี้สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้น4 อำเภอในพื้นที่5 อำเภอชายแดนแต่ละอำเภอที่ยังไม่เป็นคืออำเภอแม่ระมาดและประชาชนต่างออกมารณรงค์ในการฉีดวัคซีนสัตว์มากขึ้นหากถูกสัตว์เลี้ยงกัดหรือขีดข่วนให้รีบล้างแผลแล้วพาไปพบแพทย์ทันทีเพื่อทำการฉีดวัคซีนแล้วจึงนำสัตว์ตัวที่กัดขังไว้10 วันเพื่อรอดูอาการหากไม่มีอะไรควรรับการฉีดวัคซีนต่อไปให้ครบแต่หากพบว่าเสียชีวิตให้รีบแจ้งปศุสัตว์ในท้องที่ทันทีเพื่อนำส่งตรวจหาเชื้อและเป็นการควบคุมโรคร้ายแรงชนิดนี้ด้วย